สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปที่คาเฟ่เมซอนนะครับสาขาที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับที่นั่นมีผลผลิตของระบบการศึกษานิวซีแลนด์ครับน้องฟ้าเป็นนักศึกษาที่ยังเรียนหนังสืออยู่ในขณะเดียวกันน้องก็ยังต้องบริหารจัดการธุรกิจคาเฟ่เมซอนร้านอาหารสวารวมถึงโรงแรมหาดใหญ่ซิกเนเจอร์โฮเทลถือว่าเป็นบิ๊กจ็อบนะครับสำหรับเด็กอายุ21 ปีไม่เคยมีอิมเมจในหัวเลยนะคะว่าจะต้องไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยพอแม่บอกให้ไปตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันคงจะเป็นแบบว่า opportunity ไม่ได้คิดเลยนะว่าภาษาอังกฤษพูดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดเลยก็ไปเลยไม่ได้เตรียมตัวกันเป็นปีด้วยตอนนั้นอ่ะอยู่ในหลักที่ไม่เกิน2 เดือนอ่ะฉันมารู้ตัวอีกทีคือที่ทุกอย่างมันเสร็จแล้วไม่ถึงเดือนที่แม่บอกว่าเก็บของไปนิวซีแลนด์อะไรเงี้ยชุติการพิจิตรบรรจงนะคะชื่อฟ้าถ้าเป็นชื่อที่นิวซีแลนด์เพื่อนจะเรียกว่าลิต้าค่ะ LITA ก็เรียนที่ปาปานุยไฮสคูลอยู่ไครสต์เชิร์ชเกาะใต้ประเทศนิวซีแลนด์ไปเรียนตอนอายุ15ไปเป็นมัธยมปลายค่ะพี่โตบอกว่าถ้าโอ๊กแลนด์เนี่ยมันจะวุ่นวายถ้าไปไครสต์เชิร์ชมันก็จะเงียบหน่อยแล้วมันก็จะง่ายต่อการปรับตัวน้องไว้ยังจำได้อยู่เลยฉันก็เลยเลือกไปเลยจ้าเพราะว่าฉันเข้าใจว่าอ๋อมันจะยากต่อการปรับตัวเพราะฉันไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยคนไทยน้อยกว่าเกาะเหนือด้วยพี่โตบอกถ้าไปเกาะใต้มันก็จะมีแบบเด็กฝรั่งเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ฉันไม่ใช่เป็นประเภทกังวลไงแม่ชอบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปเลยพอไปแล้วก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณ1 อาทิตย์อ่ะก็รู้สึกว่าแบบ get along with the environment อ่ะแล้วก็ไปแล้วก็แบบเด็กพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พี่ต๊อกนึกออกปะคือไม่ใช่ว่าแบบว่าพูดไม่ได้แบบ nothing นะแต่ only แบบ simple sentence อะน้องฟ้าไม่ได้ไปแล้วแบบ hello how are you ไม่ได้ไปอย่างเงี้ยนึกออกปะคืออยู่ประเทศไทยอ่ะหนูอยู่โรงเรียนไทยแบบไทยแล้วมันก็จะแบบไม่ได้มีเรื่อง conversation หรืออะไรเงี้ยเข้ามาประเทศไทยเราติดอยู่กับ paper exam เราอยู่กับการเขียนเราอยู่กับการ grammar แต่พอไปอยู่ที่นู่นอ่ะมันมีเรื่องของการฟังที่ต้องฟังเขาให้ออกเรื่องการพูดการเข้าสังคมซึ่งทุกอย่างมันอยู่กับภาษาอังกฤษอ่ะ if you not speak English and you not survive so you have to speak English คนไทยเราอ่ะ1คือหูดีครูภาษาอังกฤษอ่ะบอกมาเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปอยู่ในที่ที่แบบทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษอะฟังบ่อยๆฟังทุกวันแป๊บเดียวได้เลยถ้าเราแบบขยัน diligent มากพอที่จะเรียนแต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าโรงเรียนที่รับเด็ก international เนี่ยจะมีคนที่ช่วยเหลือนักเรียนอยู่แล้วฟ้าไปปาปานุยเนี่ยจะมีเป็น department เขาจะติดตาม track ของเราอยู่ตลอดว่าภาษาอังกฤษเป็นไงบ้างมีเพื่อนหรือยังมีเพื่อนที่เป็นกีวีหรือยังเขาจะช่วยเราแล้วก็เด็กที่โรงเรียนเองอะเขาเข้าใจเขาค่อนข้างจะ respect เราด้วยซ้ำอะว่าเฮ้ยอยู่พูดภาษาที่2อยู่นะ you are not the native and you're trying to communicate in other language เพื่อนน่ารักมากค่ะเพื่อนที่เป็นคนกีวีแล้วก็มีคลาส ESO ที่เป็นคลาสที่แบบเด็ก international เยอะมากเลยไปพัฒนาภาษาอังกฤษไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำได้ว่าชอบมากเลยกับการที่ต้องอยู่ใน department ของ international คือทุกวันที่ไปเรียนก็จะเข้าไปออฟฟิศแล้วก็แบบสวัสดีตอนเช้าก่อนกลับบ้านก็จะแบบกลับแล้วตอนเย็น have a good evening อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นบ้านหลังที่2ไปเลยคิดถึง ไอเรื่องน่าอายก็มีนะไปแรกๆแบบไม่ชินอะไรเงี้ยมันมีครั้งหนึ่งเราเรียนอยู่ใน biology class แล้วครูก็บอกว่าหมาในประเทศไทยเห่ายังไงเขาหมายถึง in the book อ่ะคือมันเขียนว่าห้องหรือเขียนว่ายังไงเราไม่รู้เราก็เลยเห่าเลยเพราะแบบไปอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเห่าได้ดีมาก มีเด็กถือถุงขยะมาแล้วก็บอกว่าแบบ if you want to put rubbish in and put in เราก็ไม่รู้อะไรคืออะไรเราก็ล้วงมือลงไปเลยไม่รู้ แล้วก็บอกไม่เป็นขยะอะไรเงี้ยตลกดีพี่ต๊อกปีแรกที่ไปเรียนเนี่ยวิชาเบสิกทุกตัวเนี่ยมันจะต้องเรียนก็คือวิทย์คณิตที่เป็นเบสิกอะค่ะแต่พอเป็น year 12 13เนี่ยเลือก subject ได้ฉันเข้าไปเรียนวิทย์ด้วยความที่ฉันแบบว่า I like it and I chose it เราเลือกได้อะไรที่เราเลือกได้เรามีความสุขทั้งนั้นพี่ต๊อกถูกไหมเพราะฉะนั้นแต่ละ subject ที่เรียนมันจะยิ่งลึกกว่าเพราะว่าคุณไม่ต้องไปแบกวิชาอื่นนักเรียนไทยที่ต้องแบกทุกอย่างคือเรียนไปให้หมดแล้วพอไปถึงตอนปลายก็กว่าจะหยิบมาได้ใช้พี่ต๊อกเด็กเรียนแบบทุกอย่างมันพายรับไปแบบเยอะมากแทนที่จะเลือกเฉพาะที่มันจำเป็นคือฉันพยายามอธิบายกับเพื่อนกีวีฉันอยู่นานมากว่าอะไรคือเรียนพิเศษฉันบอกว่าเลือกเรียนบ่าย2เหรอฉันอยู่ไทยฉันเลือกเรียน4 ทุ่มเพื่อนถามว่าเรียนอะไร4 ทุ่มมี extra class เสร็จตอนเย็นเนี่ยไม่ได้นะฉันต้องออกไปติวเตอร์อีกเลิกเรียนเสร็จต้องวิ่งไปแล้วแม่อยู่นั่งเรียนหรือไม่ก็แบบวิ่งไปขึ้นตุ๊กๆเพื่อไปเรียนพิเศษต่อเพื่อนบอกเพื่อทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกประเทศไทยเรียนคณิตกันแบบว่า intense มากฉ
ฉันเข้าไปเรียนคลาสตอนนั้นเป็นคลาสอัลจีบราอยู่ประเทศไทยเรียนอัลจีบรากันตั้งแต่ตอนไหนคะน้องฟ้านี่เรียนล่วงหน้ากว่าเด็กปกติเนี่ยเรียนพิเศษ2 ปีน้องฟ้าไปคาบแรกอะสมุดบุ๊กเลตเขาอะน้องฟ้าทำเสร็จเลย2 ชั่วโมงได้เป็นแบบ ครูให้แบบไปทำหน้าชั้นเลยแล้วที่นู่นก็คือให้เด็กใช้เครื่องคิดเลขได้นะฉันแบบไม่เคยเจอประเทศฉันเครื่องคิดเลขคือบาปหยิบเครื่องคิดเลขมาผิดทำไมที่นู่นไม่ได้เลยตามสบายเพราะว่าหลักคือคุณคิดเลขเป็นคุณเรียนจบไปมันมีเครื่องคิดเลขมันไม่มีใครมานั่งรูทมันไม่มีทุกอย่างมันคำนวณได้มันมีเครื่องมือช่วยที่นู่นเขาก็จะสอนให้เด็กรู้จักอาชีพหลากหลายไม่ได้มีแค่ตำรวจแพทย์พยาบาลซึ่งเขาให้ความสำคัญกับทุกอาชีพจริงๆเพื่อนฟ้าบางคนเรียนซึ่งตอนนี้ออกไปเป็นแบบว่าวิศวะที่แบบซ่อมเสาไฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกคน value กับทุกจ็อบเด็กมันก็เลยกล้าที่จะบอกว่าฉันอยากเป็นคนซ่อมเสาไฟนึกออกว่าฉันอยากเป็นนักแสดงเพราะนักแสดงตอนนี้กลายเป็นว่าหน้าตาไม่ดีไม่อยากไม่ได้อะฉันไม่อยากไปเรียนการแสดงเพราะหน้าตาต้องดีที่นู่นมันปลดล็อกทุก criteria เลยมันไม่มี barrier มากั้นอะว่าแบบ you have to be like this to be that ถ้าคุณชอบแล้วคุณคิดว่าเลือกแต่ว่า you ต้องมี commitment กับสิ่งที่คุณเลือกแล้วก็เดินไปคือเขามี way ให้เด็กสำหรับเด็กทุกสไตล์อะเพราะฉะนั้นวิชาที่ให้เลือกมันไม่ได้มีแค่วิชาเบสิกเหมือนถ้าประเทศไทยเนี่ยวิชาพวกที่เป็นสถาปัตย์อะไรเงี้ยในตอนที่เรียนมัธยมต้องเรียนพิเศษนอกเท่านั้นซึ่งที่นู่นสถาปัตย์ได้มีโอกาสลงเรียนเหมือนกันเขาเรียนกันจริงจังมากเลยนะเขาไม่ได้เรียนกันแบบว่าเนี่ยว่าคือเรียนก็คือ history คือเรียน history จริงๆเรียนสถาปัตย์ก็คือเรียนสถาปัตย์จริงๆที่นู่นเลิกเรียนเร็วมากชิลมากเดินกว่าจะกลับบ้านแฮงเอาท์ไปห้องสมุดบ้างไปนั่งดูบาสบ้างชีวิตชิลมากการเรียนเพราะว่าเขาไม่พุชนักเรียนstudent เนาะเราสามารถ handle ได้6 subjects per day มันแค่นั้นจริงๆพี่ต๊อกสมองมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเบาจนกลวงแต่มันไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักคือมัน6 วิชามันพอดีครูจะบอกตลอดคืออยู่จะสอบตกหรือสอบผ่านมันไม่ใช่ไม้บรรทัดที่เอามาวัดคุณคือแค่คุณ enjoy กับการเรียนคือเขาไม่ได้เอาเกรดมา judge เราด้วยอีกอย่างนั่นคือที่เราชอบมากในส่วนของ Host Family เขาดูแลอะไรยังไงเราบ้างไหมมีปัญหาไหมกับการอยู่โฮสต์นั่นนี่นู่นไม่มีเลยถ้าเราจำได้เราไม่เคยคุยกันเรื่องปัญหาโฮสต์เลยใช่ไหมน้องฟ้าอยู่โฮสต์เดิมมาตลอด3 ปีโฮสต์น่ารักมากโฮสต์ก็ดูแลหมดก็คืออาหารการกินและโฮสต์ทำอาหารอร่อยมากน้ำหนักน้องฟ้าขึ้นมาหลาย10 กิโลนะไปอยู่นิวซีแลนด์การใช้ชีวิตของครอบครัวฝรั่งมันจะไม่เหมือนของคนไทยเขาจะมีกิจกรรมทำตลอดเวลาวันอาทิตย์ก็จะแบบเขาจะกินฟิชแอนด์ชิพกันทุกวันอาทิตย์ก็มีไปดูเด็กข้างบ้านแข่งรถก็ไปดูแข่งรถอะไรเงี้ยไปปิกนิกไปปาร์คไปบ่อน้ำร้อนแล้วก็พี่ชายของโฮสต์มีไร่อะไรเงี้ยก็คือจะได้ไปไร่ปีนึงก็ครั้ง2 ครั้งไปก่อกองไฟกลางคืนทำสโมกที่เป็นมัชเมลโล่ใช่ไหมมีหมูในฟาร์มก็เอามาทำบาร์บีคิวอะไรเงี้ยสนุกดีค่ะเป็นอะไรที่มันรีแลกซ์มันไม่ได้หวือหวามันอบอุ่นน้องฟ้าว่ามันวอร์มแล้วโฮสต์เขาไม่ได้เลี้ยงเราแบบว่ากลับบ้านตรงเวลาอะไรเงี้ยคือเขาก็เลี้ยงเราเหมือนเด็กฝรั่งทั่วไปแต่ยูต้อง have responsibility ยูต้อง text ยูต้องรู้ว่าตัวเองกลับบ้านกี่โมงยูต้องรู้ว่าวันนี้ไม่กินดินเนอร์ยูต้องส่งกลับมาว่ายูไม่กินดินเนอร์ทุกอย่างด้วยความที่มันฟรีมากพอมาทำงานเนี่ยจะเข้าใจว่า freedom มันมากับ responsibility พอทุกอย่างมันยิ่งฟรีมันทำให้เราต้องยิ่งดูแลตัวเองเยอะขึ้นมันจะมีเด็กหลายคนว่าแบบไปเรียนต่างประเทศดีไหมอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไปเรียนต่างประเทศมาแล้วรู้สึกว่าแม่เราสักเซสกับการส่งเราไปเรียนต่างประเทศคนจะบอกว่าเราโตขึ้นนอกว่าการไปมีฟรีดอมของตัวเองมีสเปซของตัวเองมีช้อยส์ของตัวเองมันอาจจะทำให้เราเพอร์ฟอร์มตัวที่เราบอกเรามีความรับผิดชอบตัวนั้นได้ดีขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเวลาน้องฟ้าประชุมปัจจุบันเนี่ยอันเนี้ยได้มาจากที่นู่นเราเคยเป็นเด็กที่ไม่กล้าตอบแล้วปรากฏว่าเราก็ตอบพอตอบเสร็จถ้าถูกเขาก็จะแบบตบมือแต่ถ้าผิดเขาก็จะแบบว่า close แล้วเขาก็จะแบบอธิบายให้ฟังมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ผิดที่จะแสดงความคิดเห็นเราก็เลยกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นมันกลายเป็นว่าเด็กชอบเรียนรู้ค่ะนั่นคือสิ่งที่เรารับรู้ได้ว่าโรงเรียนพยายามที่เราอย่างนั้นระบบการศึกษาพยายามให้เราเป็นแบบนั้นซึ่งนั่นดีมากดีมากๆ